อย่าลืมติดตามพ่อใหญ่หนวดงอก Channel Don't forget to subscribe to White Mustache Channel YouTuber from Thailandสวัสดีครับสวัสดีครับผมมาซื้อขนมจีบบ่เฮ้ยเกี่ยวนี่ขนมจีบบ่ครับบ้านเราเกี๊ยวบ่ทางการเรียกขนมผมซื้ออันนี้กินก้อนนะครับ20 บาทมื้อนี้พ่อใหญ่หนวดงอกมาซื้อขนมจีบเราก็จะไปหาถ่าย YouTube ครับไอ้ถ่ายที่ไหนครับว่าจะไปถ่ายแถวๆนี้แหละครับเอารถนี่ไปล่องขี่เบิ่งไปขี่รถหาโนนก่อนเพราะแบบเองครับเพราะว่ารถไม่ปั่นไม่ได้ไม่ใช่จักรยานก็เลยต้องอาศัยลงเนินก็ต้องขี่รถไปหาเนินก่อนก็เลยหิวข้าวก็เลยมาซื้อกับเฮียเขาเอาบ๊ายบาย FT หน่อยครับเฮียตอนขึ้นเนินต้องใช้เท้ายันนะครับคนพิการขี่ไม่ได้นะครับเพราะว่าต้องใช้กำลังขาเพื่อยันขึ้นนะครับส่วนตอนสไลด์ลงถ้าเนินมากก็ปล่อยให้ไหลอย่างนี้นะครับแต่ว่าเนินน้อยถ้าช้าแล้วก็ยันเพิ่มนะครับเป็นการออกกำลังกายนะครับนี่นะครับวิธีการใช้ประโยชน์นะครับนั่งได้2ทางเก็บของก็ได้นะครับเป็นรถเข็นก็ได้เป็นที่ออกกำลังกายก็ได้นะครับถ้าจอดนิ่งๆไว้ก็คือเก้าอี้นะครับนี่ถ้าเนินเยอะเราก็สามารถทำความเร็วได้นะครับพ่อใหญ่หนวดงอกยังไม่ได้ทำเบรกใส่นะครับต้องอาศัยตอนที่เราหยุดรถก็คือลงมาเอาเท้าลากกับพื้นนะครับเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่พ่อใหญ่หนวดงอกนำเอาจักรยานเก่ามาดัดแปลงนะครับยันขาเดียวก็ได้ตอนนี้กำลังเดินทางมาหน้าศาลปู่ศรีสุโธนะครับจะมาถ่ายทำที่หน้าป้ายนะครับนี่ครับใส่แห้งขายันนะครับเด้อนี่เพราะว่าขึ้นเนินครับตอนนี้ขึ้นเนินใช้แรงเท้าถีบนะครับไปด้านหน้านะครับแต่ถ้าช้าก็เข็นด้านหลังอย่างนี้ครับวิ่งเอานะครับอย่าลืมตั้งชื่อมาทางคอมเมนต์นะครับว่ารถคันนี้คือรถอะไรนะครับอันนี้คือเป็นรถยูนะครับเด้ออันนี้ใส่ของได้นะครับแล้วก็นั่งด้านนี้ได้นะครับทำเป็นเก้าอี้ได้นะครับแล้วก็ขี่ด้านนี้ก็ได้นะครับลักษณะการขี่อย่างนี้นะครับผมต้องขออนุญาตไปไหว้ศาลปู่ก่อนนะครับ น
นี่คือบรรยากาศตอนเช้านะครับพ่อใหญ่หนวดงอกกำลังจะขี่รถเพื่อไปหาเนินนะครับพ่อใหญ่หนวดงอกนะครับลองมาขี่รถที่พ่อใหญ่หนวดงอกประกอบขึ้นเองนะครับจากเศษวัสดุหลายๆอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นจากจักรยานและของเล่นเด็กและถังเก็บความเย็นความร้อนนะครับก็มารวมกันก็เป็นรถชนิดหนึ่งนะครับรบกวนแฟนคลับตั้งชื่อให้หน่อยนะครับพ่อใหญ่หนวดงอกก็กำลังขี่รถ3 ล้อชมบรรยากาศในตัวอำเภอบ้านดุงนะครับอันนี้คือผ่ากลางตลาดเลยนะครับนี่ครับบรรยากาศสำหรับตอนพ่อใหญ่หนวดงอกมาทดลองใช้รถที่พ่อใหญ่หนวดงอกประดิษฐ์เองต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ตอนหน้านะครับว่าพ่อใหญ่หนวดงอกจะไปขี่ที่ไหนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย